วัสดีค่ะก็มาพบกันอีกครั้งนะคะกับการช่วงนี้จะเป็นรีวิวสินค้าต่างๆที่ไปซื้อมาจากช็อปนะคะหรือว่างานจับมือก็อันนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับช่วงนี้นะคะว่าเป็นสินค้าชิ้นสุดท้ายแหละของที่ไปญี่ปุ่นรอบนี้มานะคะก็เป็นผ้าเชียนของเซียนี่นะคะนะคะอันนี้ก็ได้ที่ไปซื้อที่งานจับมือมานะคะที่ ATC Hall นะคะก็พอดีว่า2 คลิปที่ผ่านมานะคะจะเป็นไปซื้อมาจากช็อปเนาะเป็นเสื้อกับกระเป๋าแต่ทีนี้คือตอนไปงานจับมือก็คิดว่าจะต้องมีของขายนั่นแหละแต่ตอนแรกพอคือเขาก็กั้นแถวนะเพราะว่าน่าจะเริ่มบุแรกไม่แน่ใจว่ากี่โมงนะคะเราก็ไม่รู้ว่าแถวไหนมันอะไรยังไงก็เลยไปต่อแถวที่ยาวที่สุดนะคะก็เลยอันนั้นมันจะตรงเข้าไปจับมือเลยนะคะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะเดินไปหากันไม่ได้ในช่วงแรกนะคะก็เลยแบบเห็นเราก็อยากไปซื้อของนะคะเห็นคนไปต่อแถวคือเราไม่รู้ยังไงก็เข้าไปตรวจกระเป๋าตรวจอะไรแล้วก็ไปยืนรอข้างในสักพักก็แบบคือยังไม่ถึงเวลาที่ไปจับมือนะคะเพราะว่าเริ่มบุสองนะคะที่ซุ่มได้นี่ก็เลยช่วงนั้นก็เลยเดินออกมาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยไปตรวจกระเป๋าเข้ามาใหม่นะคะก็เลยเดินออกมาแล้วก็วนไปทางที่ซื้อของนะคะรู้สึกว่ารอบสุดท้ายๆนี่เขาจะเปิดให้มันเดินไปมาได้อะไรอย่างนี้แล้วนะคะแต่ว่าช่วงแรกๆมันจะแบ่งเป็น2 แถวอย่างนี้ก็เลยเดินไปดูว่ามีของอะไรก็หลายอย่างนะคะก็ไม่แน่ใจว่าที่ช็อปเหมือนจะให้จองหรือยังไงเนี่ยเฉพาะผ้าเชียร์อันนี้นะคะเราก็เลยแบบไม่แน่ใจว่ามันซื้อได้ไม่ได้อะไรยังไงนะคะแต่ว่ามันมีเขียนอยู่แต่เหมือนว่ามันจะเป็นแบบอธิบายเว็บอะไรนะก็นึกว่าสงสัยคงให้จองในเว็บอะไรเงี้ยพอไปเจอที่งานจับมือก็เลยซื้อได้เหรอหรือยังไงเงี้ยก็เลยแบบไปซื้อมานะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะอันนี้แกะมาแล้วรอบหนึ่งนะคะก็นี่นะคะ NMB48 นะคะยามาโมะไซกะมาโมโตะอีกฝั่งหนึ่งนะคะทีม Nทีม N Sayaka นะคะข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะคะแต่ทีนี้จะให้มาเปรียบเทียบกันนิดนึงนะคะรู้สึกว่าพอดีซื้อของนะคะถ้าใครติดตามคลิปก่อนหน้านี้นะคะก็จะรู้ว่าซื้อของฮาเคยากิมาด้วยนะคะเดี๋ยวอันนี้มาดูนะคะนี่ของน้ำบะเสียดายว่าลืมว่าราคาเท่าไหร่นะคะพอดีว่าพวกสินค้าที่ไปซื้อที่งานจับมือเขาจะไม่ได้ให้บินมานะคะไม่มีบินให้ก็คือซื้อแล้วก็จ่ายตังค์เลยแค่นั้นนะคะก็เลยไม่ได้จำราคามาแล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปตรงพวกโซนที่มันแปะราคาสินค้านะคะก็เดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบกับของเคียกิเนาะจะเล็กกว่านะคะแล้วก็รู้สึกถ้าเป็นผ้านะอันนี้เท่าที่สัมผัสเนี่ยของน้ำบะดีกว่า ค่อนข้างผ้าเหมือนจะดีกว่าอันนี้แต่ไม่แน่ใจว่าราคามันน่าจะพอๆกันคงไม่ต่างกันมากนะคะก็ความหนาเนาะขนาด
ของนัมบะจะใหญ่กว่านะคะดูผ้าแล้วก็รู้สึกว่าจะชอบฝั่งของนัมบะมากกว่านะคะมันจะใหญ่กว่านะคะก็เป็นอะไรที่ไม่ซื้อนะคะตั้งปณิธานในใจว่าคงไม่ซื้อแน่นอนนะคะก็ได้มา2 ผืนกันเลยทีเดียวนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นสินค้าที่ซื้อมาทั้งหมดในรอบที่ผ่านมานะคะไปญี่ปุ่นคราวนี้จริงๆก็นะคะตั้งใจหลายอย่างแหละนะคะแต่พอไปดูจริงๆบางอย่างมันก็หมดบางอย่างก็เราไปต่อแถวช้าอย่างผ้าเชียร์ของสุไกซามะนะคะตอนเคกิไปจับมือเคกิก็อยากได้ก็หมดนะคะก็บางอย่างก็เหนือความคาดหมายเราไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อนะคะก็ใครจะไปก็เตรียมตังค์ไว้ดีกำตังค์ไว้ให้แน่นนะคะเผื่อมีของนอกลิสต์ในใจเยอะแยะมากมายนะคะโอ้โหถ้าใครเป็นชอบเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยโอ้น่าจะหมดเยอะนะคะพอดีไม่ค่อยชอบเก็บรูปเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นพวกของใช้อะไรอย่างเงี้ยจะชอบซื้อมากกว่านะคะก็โอเคค่ะสำหรับการรีวิวสินค้าช่วงนี้นะคะของนาคอนของ Official นะคะก็คลิปถัดไปน่าจะเป็นคงจะเมาส์มอยเหมือนเดิมภาค2เป็นงานจับมือนะคะนัมบะก็หลังจากนั้นก็คงจะเป็นรีวิวซีดีปกติแล้วนะคะคงไม่ได้ซื้อพวกของ Official อะไรประมาณนี้แล้วล่ะค่ะก็อาจจะเป็นครั้งหน้าๆเลยนะคะถ้าไปญี่ปุ่นเนาะก็คงจะได้มารีวิวของอะไรอย่างนี้กันอีกนะคะเพราะว่าคือถ้าของพวกนี้ฝากซื้อรู้สึกว่าโอ้โหเรทค่อนข้างแพงมากเลยนะคะสำหรับเคยฝากซื้ออยู่ครั้ง2 ครั้งนะคะก็ไปซื้อเองก็จ่ายรัวๆเป็น10,000 10,000 เยนนะคะก็ไม่แพงมากถ้าไปซื้อเองเนาะก็ยังไงก็ถ้าได้มีโอกาสไปญี่ปุ่นนะคะก็ลองไปเดินพวกช็อปอะไรอย่างนี้เนาะอาจจะได้ของติดไม้ติดมือกลับมานะคะหรือว่าบางอย่างก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีบางอย่างที่งานจับมือมีเนาะก็ลองไปดูสำหรับบางที่ก็ไปต่อแถวซื้อของอะไรอย่างนี้อย่างเดียวก็ได้นะคะไม่ต้องไปงานจับมือก็สามารถเข้าได้ของเคกิของนัมบะเหมือนกันนะคะสามารถไปซื้อของได้ไม่ต้องไปงานจับมืออะไรประมาณนี้นะคะก็สำหรับทีนี้ก็คงนะคะจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเม้ามอยไปงานจับมือนะคะนัมบะที่ ATC Hall นะคะโอซาก้าค่ะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ